ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่ดินแดนของเขามันจะเต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้ามหานครแสนยิ่งใหญ่เลยนะคะประเทศอเมริกาเขาก็เคยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยฟาร์มน้อยๆน่ารักมาก่อนค่ะจนกระทั่งสินค้าที่เรียกว่าเหล็กมันได้พัฒนาการผลิตในรูปแบบอุตสาหกรรมขึ้นมานะคะก็เลยทำให้อเมริกามีตึกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วคลิปนี้เนี่ยทรายก็จะเล่าถึงแอนดรูว์คาร์เนกีราชาอาณาจักรเหล็กกล้าของสหรัฐอเมริกาค่ะว่าเขาเนี่ยนะใช่สูตรเดิมเลยโตขึ้นมาจากเด็กแบบยากจนไม่มีอะไรเลยค่ะจนเขามีอำนาจมีเงินขึ้นมาได้นะคะเราจะไปดูกันว่าในธุรกิจสมัยนั้นเนี่ยกว่าเขาจะเป็นมหาอำนาจได้เนี่ยเขาทั้งสร้างทั้งค่าทั้งกดขี่แรงงานยังไงถึงจะเค้นเอากำไรออกมาได้มากมายมหาศาลแล้วก็ผูกขาดธุรกิจแบบนั้นไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะสนับสนุนอาณาจักรเหล็กกล้าของแอนดรูว์คาร์เนกีช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆทำไงนะใช่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันกดเซฟไว้ดูคลิปหน้าก็ได้นะและอยากที่จะให้ทำมากที่สุดก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยเผื่อทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีเปล่าขอบคุณค่ะแอนดรูว์คาร์เนกีเกิดที่สกอตแลนด์ค่ะเป็นเด็กที่บ้านไม่ได้รวยมากเพราะว่าพ่อของคาร์เนกีเนี่ยอาชีพคือทอผ้าแล้วก็ทอด้วยมือด้วยก็เลยรายได้ไม่ค่อยเยอะแต่แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะมีเครื่องทอผ้าลงมาป้าบคนที่ทอผ้าด้วยมือก็นู่นเลยจากที่มีรายได้น้อยก็เลยกลายเป็นไม่มีรายได้เลยค่ะแอนดรูว์คาร์เนกีเนี่ยเคยบอกว่าเขามีประสบการณ์เคยเห็นพ่อออกไปอ้อนวอนของานทำข้างนอกบ้านแล้วก็โดนเขาไล่โดนเขาด่ามาไม่มีใครอยากจะรับพ่อของแอนดรูว์ทำงานเลยซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดของเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยช่วงปี1848มันก็มีข่าวว่ามันมีดินแดนแห่งความหวังนะชื่อว่าสหรัฐอเมริกาค่ะตอนนั้นครอบครัวของแอนดรูว์นะคะก็เลยขายทุกอย่างที่สกอตแลนด์เลยแล้วก็เดินทางไปดินแดนแห่งความหวังที่สหรัฐอเมริกาแต่พอไปถึงอเมริกาก็ปรากฏว่ามันไม่ได้หางานทำได้ง่ายๆขนาดนั้นค่ะกับสกิลที่พ่อเขามีเนาะแอนดรูว์คาร์เนกีที่เพิ่งเข้าเรียนไปได้แค่5 ปีก็เลยจำเป็นต้องออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะไปหางานทำค่ะแอนดรูว์ได้งานแรกนะคะที่โรงงานปั่นไฟทำงานวันละ12 ชั่วโมงได้ค่าแรงสัปดาห์ละ 1.2 ดอลลาร์ 1.2 ดอลลาร์ที่เราคงคิดว่าแบบโอ้ยน้อยจังเลยอะแต่เชื่อไหมว่านั่นคือ 1.2 ดอลลาร์ที่แอนดรูว์เขาบอกเลยนะคะว่าไม่เคยมีเงินจำนวนไหนที่ทำให้เขามีความสุขได้มากเท่านี้เลยได้มากเท่ากับ 1.2 ดอลลาร์ที่เป็นค่าจ้างครั้งแรกในชีวิตพอแอนดรูว์โตขึ้นนะคะอายุ14 ปีเขาก็ได้งานใหม่ค่ะเป็นเด็กส่งโทรเลขตอนนั้นได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ละ 1.2 เป็นสัปดาห์ละ 2.5 ดอลลาร์ก็ขึ้นมาเท่าตัวอยู่นะแถมงานนี้เนี่ยยังทำให้แอนดรูว์นะคะเขามีโอกาสที่จะได้พบปะกับผู้คนแบบคนชั้นสูงคนที่ทรงอิทธิพลด้วยจากการที่เขาไปส่งโทรเลขเขาก็ต้องได้เจอทุกคนใช่ไหมคะแล้วเวลาเขาขี่จักรยานไปส่งเนี่ยโอเคเขาก็ทักทายทุกคนค่ะซึ่งสิ่งที่แอนดรูว์ทำนะคะคือเขาพยายามที่จะจดจำค่ะว่าเวลาเขาไปส่งโทรเลขคนไหนคือผู้ทรงอิทธิพลคนไหนคือเศรษฐีคนไหนคืออะไรนะเพื่อที่ตั้งใจเลยว่าเวลาเขาขี่จักรยานผ่านถ้าเขาเห็นคนนี้แล้วเขาจำได้เขาจะต้องทักทายให้ได้ค่ะซึ่งกลยุทธ์การจำใบหน้าของคนเพื่อที่จะสร้างความประทับใจเนี่ยได้ผลด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นโทมัสสกอตผู้จัดการภูมิภาคของบริษัทรถไฟเพนซิลเวเนียประทับใจทักษะของแอนดรูว์มากโทมัสก็เลยชวนแอนดรูว์นะคะมาทำงานให้เป็นเลขานุการส่วนตัวเลยค่ะได้ค่าแรงตั้งสัปดาห์ละ35 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะทีเนี้ยขึ้นมาเยอะเลยแล้วพอแอนดรูว์เนี่ยได้เข้ามาทำงานกับสกอตเห็นการบริหารจัดการงานในบริษัทใหญ่ๆศักยภาพของแอนดรูว์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นแบบเยอะมากแล้วพอโทมัสสกอตได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานบริษัทรถไฟเพนซิลเวเนียนะคะหน้าที่การงานของแอนดรูว์คาร์เนกีเนี่ยก็เติบโตตามอย่างรวดเร็วด้วยโทมัสเนี่ยคือเหมือนเป็นเมนเทอร์เป็นคุณครูของแอนดรูว์เลยเพราะว่าโทมัสสอนแอนดรูว์ทุกอย่างและความสัมพันธ์ระหว่างโทมัสกับแอนดรูว์ก็คือเรียกว่าดีมากวันหนึ่งโทมัสเคยสอนการเงินแอนดรูว์ค่ะคือโทมัสสอนให้แอนดรูว์ซื้อหุ้นครั้งแรกที่ซื้อคือซื้อหุ้นของอดัมเอ็กซ์เพรสซึ่งมูลค่าหุ้นอดัมเอ็กซ์เพรสเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยก็เลยทำให้แอนดรูว์ได้เรียนรู้นะคะว่าเงินเนี่ยถ้าลงทุนถูกที่มันสร้างผลตอบแทนให้ได้ง่ายๆแบบที่ไม่ต้องลงแรงทำงานเลยด้วยซ้ำทำให้แอนดรูว์จำบทเรียนนี้เลยว่า
ให้เงินทำงานแทนคุณไม่ใช่เอาตัวคุณเอาแรงงานคุณไปแลกกับเงินแต่แล้วนะคะก็โชคไม่ดีนิดหน่อยค่ะเพราะว่าในปี1861เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะคะแอนดรูว์ก็ได้รับหมายเกณฑ์ทหารแต่ด้วยความที่แอนดรูว์เริ่มมีเงินก็เลยไม่ไปเกณฑ์ทหารจ่ายเงิน$300สหรัฐให้คนอื่นไปเกณฑ์แทนเลยค่ะซึ่งในช่วงที่เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นเนี่ยแหละที่แอนดรูว์สังเกตเห็นอะไรบางอย่างและแล้วในปี1865แอนดรูว์ในวัย30ปีสามารถทำรายได้ได้แล้วนะปีละ$50,000สหรัฐรวยแล้วแหละแล้วเขาก็คือออกจากบริษัทรถไฟเพนซิลเวเนียละทีเนี้ยไปทำงานให้กับบริษัทที่ชื่อว่า Keystone Bridge Company ค่ะเป็นบริษัทสร้างสะพานซึ่งตอนนั้นน่ะแอนดรูว์เห็นโอกาสที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นจุดอ่อนในสงครามกลางเมืองก็คือสะพานไม้เพราะว่าสะพานไม้เนี่ยนะมันจะโดนข้าศึกเนี่ยบุกโจมตีแล้วก็จุดไฟเผาได้ง่ายๆส่วนวิธีการที่จะแก้เพนพอยต์ของสะพานไม้นั่นก็คือสะพานเหล็กไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สะพานเหล็กเหรอคะคนละสะพานเหล็กซึ่งในการที่แอนดรูว์เข้าไปบริหาร The Keystone Bridge Company เนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปแค่บริหารการสร้างสะพานอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเขาไปมีส่วนร่วมในการบริหารการผลิตเหล็กของตัวเองขึ้นมาเองด้วยและสิ่งสำคัญที่ทำให้แอนดรูว์เนี่ยเขามีข้อได้เปรียบเหนือคนอื่นก็คือแอนดรูว์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีในอุตสาหกรรมรถไฟค่ะเพราะว่าแอนดรูว์เคยทำงานให้กับสกอตในเพนซิลเวเนียบริษัทรถไฟใช่ไหมก็เลยทำให้แอนดรูว์เนี่ยนะสามารถปิดการขายให้กับบริษัทรถไฟที่เขารู้จักได้แบบฉ่ำเลยจนกระทั่งแอนดรูว์ไปได้ข้อเสนอในการสร้างสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งจนถึงตอนนั้นน่ะเอาจริงไม่เคยมีใครทำได้นะคะเพราะว่าการสร้างสะพานเหล็กในช่วงเวลานั้นเนี่ยเหล็กก็แพงแล้วสร้างแล้วพังเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าแอนดรูว์เนี่ยไปยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะเขาก็มองว่าแบบโหมันต้องทำได้ดีวะแค่สร้างสะพานเหล็กจากฝั่งนี้ไปให้ถึงฝั่งนู้นแบบแข็งแรงแบบไม่พังอ่ะต้องทำได้แอนดรูว์ก็เลยออกเดินทางไปทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อที่จะไปเจอกับคนที่ทำเหล็กโรงงานทำเหล็กกล้านักเคมีต่างๆจนกระทั่งเขาไปเจอกับนักประดิษฐ์ที่ชื่อว่าเฮนรี่เบสเซเมอร์ค่ะซึ่งเบสเซเมอร์เขาได้คิดค้นวิธีการกลั่นเหล็กแบบใหม่ขึ้นมาค่ะจากเหล็กหล่อเหลวซึ่งวิธีนี้เนี่ยนอกจากจะเร็วกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าแถมยังถูกกว่าด้วยซึ่งเตาแปรรูปของเบสเซเมอร์เนี่ยนะคะมันจะหน้าตาเป็นประมาณเนี้ยเป็นรูปลูกแพรช่วยให้เขาสามารถผลิตเหล็กกล้าในปริมาณมากได้คือผลิตในสเกลของอุตสาหกรรมได้นั่นแหละปกตินะผลิตเหล็กกล้าสมัยนั้นใช้เวลา2 สัปดาห์แต่ด้วยนวัตกรรมของเบสเซเมอร์ทำให้สามารถผลิตเหล็กได้ภายในเวลาแค่15 นาทีแอนดรูว์ก็เลยกลับมาตั้งโรงงานเหล็กของตัวเองเลยโดยใช้เทคโนโลยีของเบสเซเมอร์และแล้วในปี1865หลังจากที่แอนดรูว์ทุ่มเททำงานหนักมาหลายปีเขาก็สามารถสร้างสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีได้สำเร็จเรียกว่าเป็นสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่แห่งเดียวแห่งแรกในตอนนั้นเลยที่แบบใช้งานได้จริงๆและแข็งแรงซึ่งตอนนั้นถามว่าคนกล้าข้ามสะพานไหมอาจจะยังแต่แอนดรูว์ก็มีวิธีในการเปิดตัวสะพานแบบปังๆค่ะก็คือวันเปิดตัวนะเขาเอาช้างมาเดินผ่านสะพานเหล็กอันนั้นเลยเพื่อทำให้คนรู้ว่าช้างยังข้ามได้คนธรรมดาข้ามได้แน่นอนสะพานมันแข็งแรงมากซึ่งสะพานชื่อว่า East Bridge และเมื่อแอนดรูว์มีบริษัทผลิตเหล็กเป็นของตัวเองแล้วแอนดรูว์ตั้งชื่อมันว่า The Edgar Thomson Steel Work ชื่อใครไม่ใช่ชื่อแอนดรูว์ก็คือแบบว่าจะเอาชื่อตัวเองมาตั้งชื่อบริษัททำไมชื่อที่แอนดรูว์เอามาตั้งนั้นคือชื่อของลูกค้ารายใหญ่ค่ะและใช่เป็นชื่อของคนที่มีอิทธิพลมากๆในวงการธุรกิจรถไฟด้วยนะคะและแล้วทันทีที่แอนดรูว์ตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นชื่อนั้นแน่นอนว่าเอ็ดการ์ ทอมสันค่ะก็จัดให้เลยค่ะสั่งออเดอร์ไปเลยรางรถไฟ 2,000 รางจากบริษัทของแอนดรูว์ คาร์เนกีเมื่อมีเงินทุนและเทคโนโลยีนะคะโรงงานผลิตเหล็กของแอนดรูว์ คาร์เนกีเนี่ยก็สามารถผลิตเหล็กได้เยอะมากเลยนะตอนนั้นสามารถผลิตเหล็กกล้าได้มากถึง225 ตันต่อวันเพราะเหล็กของแอนดรูว์ คาร์เนกีเนี่ยทั้งถูกทั้งคุณภาพดีทั้งผลิตได้เยอะก็เลยทำกำไรได้เยอะมากๆซึ่งวิธีการทำกำไรได้เยอะมากๆเนี่ยนะคะแอนดรูว์เขามีคำขวัญด้วยนะว่าดูแลต้นทุนของคุณให้ดีแล้วเดี๋ยวกำไรมันมาเองซึ่งแอนดรูว์เนี่ยเขา
กดต้นทุนด้วยวิธีการที่เรียกว่ากดอย่างโหดร้ายเลยแหละแอนดรูให้พนักงานทำงานวันละ12ชั่วโมงต่อวัน7วันต่อสัปดาห์ตลอดทั้งปีวันหยุดวันเดียวในรอบปีที่แอนดรูให้หยุดคือ4กรกฎาคมคนงานจำนวนมากได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการทำงานคือเสียชีวิตในหน้าที่เป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ป้องกันภัยป้องกันอุบัติเหตุอะไรเลยกดต้นทุนไงกดต้นทุนให้มันต่ำเข้าไว้อะเรียกว่าพนักงานถูกกดจนสุดตั้งแต่ร่างกายจนถึงจิตใจไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีแรงใจในการทำงานไม่มีอินสปิเรชันไม่มีความภาคภูมิใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะแม้กระทั่งความปลอดภัยกูยังหาไม่ได้เลยแต่เรื่องที่โหดร้ายสำหรับพนักงานกลับกลายเป็นเรื่องที่เปี่ยมประสิทธิภาพสุดสำหรับบริษัทของแอนดรูว์คาร์เนกีมันทำให้บริษัทของแอนดรูว์เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีผลผลิตมากที่สุดในโลกมีกำไรมากที่สุดในโลกเพราะกดค่าแรงได้ต่ำนิดที่สุดหนึ่งในโลกซึ่งตอนนั้นเนี่ยธุรกิจเหล็กมันก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นจนกระทั่งมันเกิดหายนะขึ้นมากระทันหันเพราะบริษัทรถไฟธุรกิจรถไฟทั้งหมดลูกค้ารายใหญ่ของแอนดรูว์คาร์เนกีกำลังประสบปัญหาเพราะข้อแรกนะคะในธุรกิจรถไฟเนี่ยทุกคนสร้างทางรถไฟขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายดีมานด์มันล้นมันแข่งกันเยอะเกินไปค่ะนอกจากการแข่งขันกันเองที่ Red Ocean สุดๆแล้วเนี่ยยังซวยไปเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยอีกทำให้คำสั่งซื้อจากอุตสาหกรรมรถไฟเนี่ยชะลอตัวทันทีแล้วแถมจังหวะนั้นนะยังมีมือดีที่ชื่อว่าจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์เข้ามาฉวยโอกาสจากอุตสาหกรรมรถไฟในวันที่เขาแย่มากๆด้วยอ่ะคลิปจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์ใครยังไม่ได้ดูไปกดดูเลยนะว่าวิธีการที่รีดเลือดออกมาจากบริษัทรถไฟเนี่ยจอห์นเขาทำยังไงคร่าวๆคืออย่างนี้คือจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์เนี่ยเขารู้ว่าบริษัทรถไฟกำลังลำบากจอห์นก็เลยเรียกบริษัทรถไฟมาคุยแบบเพื่อที่จะทำดีลกันนะให้บริษัทรถไฟลดค่าบริการให้กับจอห์นแบบครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้บริษัทรถไฟนะไปเก็บจากคู่แข่งมาแพงขึ้นอีกเท่าตัวซึ่งเงินที่แพงขึ้นอ่ะให้เอามาให้จอห์นซึ่งบริษัทรถไฟตอนนั้นกำลังลำบากและต้องการลูกค้ามากๆตกลงกันเนี่ยคือรู้เลยว่าอีดีลเนี้ยดีลนรกคนที่ได้ประโยชน์คือจอห์นคนเดียวเลยแต่บริษัทรถไฟทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมลดวะแต่ผลปรากฏว่าทำไปลดมากมายขนาดนั้นมันอยู่ไม่ได้มันขาดทุนบริษัทรถไฟก็เลยต้องไปขอเจรจากับจอห์นอีกครั้งนึงว่าแบบขอปรับดีลให้มันแบบกลางๆกว่านี้ได้ไหมและสิ่งที่จอห์นตอบบริษัทรถไฟนะก็คือไม่ได้จ้ะเรียกว่าตอนนั้นใครขัดขืนจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์แล้วก็ล้มละลายตายจากอุตสาหกรรมไปเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝีมือของจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์นะคะเขาทำให้บริษัทแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยล้มละลายหายสาบสูญไปเลยเยอะมากซึ่งประเด็นที่มันสำคัญสำหรับสตอรี่วันนี้ในคลิปนี้ก็คือหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบแรงๆเลยจากฝีมือของจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์ก็คือโทมัสสกอตต์ประธานของบริษัท Pennsylvania Railroad ซึ่งเป็นเมนเทอร์ที่สนิทกันมากๆกับแอนดรูว์คาร์เนกีเขาเป็นคนสอนงานให้ไงเขาเป็นคนพามาทำงานน่ะซึ่งตอนนั้นโทมัสเดือดร้อนใช่ป่ะก็เคยที่จะมาหาแอนดรูว์นะมาขอให้แอนดรูว์ช่วยแบบช่วยหน่อยได้ไหมเพนซิลเวเนียมันแย่มากๆแล้วแต่ว่าแอนดรูว์ก็ไม่ได้ช่วยเพราะแอนดรูว์บอกว่าอาจารย์ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้เงินมันหมุนมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในสายพานการผลิตหมดแล้วแอนดรูว์ก็เลยไม่ได้ช่วยทำให้ตอนนั้นเนี่ยเพนซิลเวเนียเรียกว่าแย่แล้วแย่เลยจนกระทั่งปี1881โทมัสสกอตต์เสียชีวิตค่ะแอนดรูว์คาร์เนกีพอรู้ว่าอาจารย์เสียชีวิตก็คือได้แต่ไปยืนโศกเศร้าอยู่ข้างๆหลุมศพของอาจารย์นะคะแล้วก็คิดในใจเลยว่าจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์มึงนั่นแหละทำอาจารย์กูตายหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่แอนดรูว์คิดก็คือจะต้องแก้แค้นจอห์นดีร็อกเคเฟลเลอร์ให้ได้วิธีที่แอนดรูว์จะแก้แค้นก็คือคิดเลยนะว่ากูต้องรวยกว่ามึงให้ได้ค่ะแล้วตอนนั้นคือธุรกิจของรถไฟที่เคยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของแอนดรูว์คือล้มพับไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแอนดรูว์คิดขึ้นมาเลยว่ามันต้องขายที่อื่นได้ดีวะธุรกิจรถไฟไม่อยู่น่านน้ำใหม่ที่แอนดรูว์นึกออกก็คือตึกค่ะตึกระฟ้าในสหรัฐอเมริกานั่นเองหลังจากนั้นนะคะแอนดรูว์ก็มีส่วนในการขายเหล็กกล้าให้กับตึกระฟ้าแล้วสร้างขึ้นมานับหมื่นตึกเลยค่ะทำให้ภูมิทัศน์ของประเทศสหรัฐอเมริกาจากที่เคยเป็นฟาร์มน้อยๆน่ารักก็มีตึกสูงผุด
ขึ้นมาเต็มไปหมดจนกระทั่งกลายเป็นมหานครที่เต็มไปด้วย Skyscraper ตอนนั้นแอนดรูว์ก็รวยจริงค่ะเพราะว่าแอนดรูว์นะสามารถทำกำไรได้มากกว่า$1.5 ล้านสหรัฐต่อปีแต่ยังรวยสู้จอห์นดีร็อกเคฟลเลอร์ไม่ได้แอนดรูว์เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องหาหุ้นส่วนมาช่วยกันทำธุรกิจและเอาให้รวยกว่านี้แล้วแอนดรูว์คิดว่าเฮนรี่เคลย์ฟริกนักบริหารอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงว่าเหี้ยมโหดไร้ความปราณีเนี่ยจะต้องเหมาะกับเขาในการสร้างอาณาจักรรวยสุดๆแน่ๆทำให้หลังจากนั้นนะคะแอนดรูว์และฟริกกลายเป็นคู่หูที่เรียกว่าคู่หูป่วนนรกเลยก็ได้ค่ะพวกเขาทำแต่ละเรื่องก็คือแสบๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างข่าวลือขึ้นมาแบบบริษัทคู่แข่งที่ผลิตเหล็กเหมือนกันชื่อว่าดูเควนส์นะคะปล่อยข่าวว่าเหล็กจากดูเควนส์มีปัญหานะอะไรอย่างนี้จนทำให้ดูเควนส์นะเจ๊งล้มละลายไปเลยค่ะและสิ่งที่สองคนนั้นทำคือแอนดรูว์กับฟริกทำนะคะก็คือไปช้อนซื้อดูเควนส์มาในราคาถูกๆแต่เรื่องนี้ถ้าใครบอกว่ามันแสบแล้วเนี่ยยังมันเบาไปเลยค่ะถ้าเทียบกับอีกเรื่องหนึ่งคือแอนดรูว์กับฟริกเนี่ยเขาไปซื้อที่ดินในเนินเขาของพิตต์เบิร์กนะคะสร้างเป็นคลับสำหรับสมาชิกที่แบบร่ำรวยที่สุดในประเทศอะไรเงี้ยชื่อว่า The South Fork Fishing and Hunting Club ซึ่งที่ดินตรงเนี้ยมันสวยเพราะว่ามันเป็นเขื่อนขนาดใหญ่เลยกักเก็บน้ำแบบ20 ล้านตันอะไรเงี้ยตั้งอยู่บนที่ดินยกสูงห่างจากเมืองจอห์นทาวน์ไป14 ไมล์ซึ่งเมืองนี้ก็มีทั้งคนงานแล้วก็ครอบครัวอาศัยอยู่เยอะแยะขับหรูซื้อมาก็เอามาปรับเป็นบ่อตกปลาเอามาทำถนนก็คือทำทุกอย่างเน้นหรูหราไม่เน้นอย่างเดียวคือไม่เน้นปลอดภัยจนกระทั่งปี1889ค่ะเกิดพายุฝนใหญ่ขึ้นมาน้ำก็ในเขื่อนคือเยอะเกินเหตุทำให้เขื่อนแตกแล้วก็ส่งน้ำหลายล้านแกลลอนเลยนะคะลงไปยังเมืองที่อยู่ข้างล่างที่บอกว่ามีคนงานมีใครๆอาศัยอยู่นั่นแหละทำให้น้ำท่วมที่จอห์นทาวน์เนี่ยเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ที่เลวร้ายที่สุดในยุคนั้นเลยนะคะเพราะทำให้มีคนเสียชีวิตไปเลย 2,209 คนในจำนวนนั้นเป็นเด็ก400 คนแล้วกว่าจะหาศพของแต่ละคนเจอเนี่ยใช้เวลานานหลายปีมากเพราะว่าพอน้ำพัดปุ๊บบางศพคือถูกพัดไปไกลหลายไมล์เลยแล้วแอนดรูว์กับฟริกรวมถึงสมาชิกในคลับหรูแห่งนี้นะคะก็ช่วยกันรวมเงินค่ะเพื่อที่จะทำให้ข่าวมันไม่ได้ดังอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งเหตุการณ์นั้นมันเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนอกบริษัทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความรุนแรงระหว่างแอนดรูว์กับฟริกที่เขาทำขึ้นมันยังไม่ใช่แค่นั้นมันยังมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในบริษัทด้วยค่ะโดยวิธีการเดิมๆนั่นแหละก็คือกดขี่แรงงานทำให้คนแรงงานที่ใกล้จะหมดสัญญารวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานขึ้นมาค่ะชื่อว่า Amalgamate Association of Iron and Steel Workers สหภาพแรงงานออกมาเรียกร้องขอค่าแรงเพิ่มขึ้นให้มันสมเหตุสมผลแล้วขอมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเฮนรี่ฟริกเห็นพนักงานมาร้องเรียนดังนั้นก็เลยรับเรื่องและตอบรับโดยการขอค่าแรงขึ้นเหรอได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครที่มารวมตัวกันร้องเรียนโดนลดค่าแรงไปเลย 22%มีผลทันทีและฟริกบอกด้วยว่ายุบสหภาพแรงงานเดี๋ยวนี้ถึงตรงเนี้ยทุกคนลองคิดตามนะสมมุติว่าคุณคือแรงงานที่ทำงานให้กับบริษัทของแอนดรูว์คาร์เนกีที่มันแบบเจริญเติบโตมากเฟื่องฟูมากได้กำไรเยอะมากๆเลยแล้วคุณก็โดนกดค่าแรงไปกดแล้วกดอีกแถมไม่มีความปลอดภัยในที่ทำงานบาดเจ็บล้มตายกันในหน้าที่เป็นเรื่องปกติแล้วคุณก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะขอขึ้นค่าแรงให้มันได้ค่าแรงแบบสมเหตุสมผลและขออะไรขอความปลอดภัยมากขึ้นแต่โดนเจ้าของกิจการบอกว่าได้ลดค่าแรงไปเลย 22% ทันทีถามว่าถ้าเป็นคุณจะโกรธไหมคะกดได้คำตอบก็คือโกรธใช่ไหมโกรธแหละซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่แอนดรูว์ทำคือรู้ว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นในโรงงานแอนดรูว์หนีไปพักตากอากาศที่สกอตแลนด์เลยค่ะในปี1892แล้วแอนดรูว์เนี่ยก็บอกกับฟริกทิ้งไว้ข้อความหนึ่งนะคะว่าจัดการทุกอย่างได้เลยนะฟริก
ตามความเหมาะสมซึ่งฟริกกับแอนดรูเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนงานประท้วงแล้วเดี๋ยวมันจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นก็เลยมีการเตรียมตัวเอาไว้เหมือนกันมีการทำสต็อกเอาไว้ด้วยถึงคนงานจะประท้วงถึงจะมีเหตุอะไรใดๆเนี่ยฟริกกับแอนดรูยังมีของขายรอบคอบมากแต่สิ่งหนึ่งที่ฟริกกับแอนดรูไม่ได้เตรียมใจไว้และคาดไม่ถึงก็คือความสามัคคีของคนงานค่ะคนงานหลายพันคนรวมตัวกันหยุดงานแล้วยึดโรงงานที่โฮมสเตทไว้วันที่6 กรกฎาคมปี1892ฟริกก็เลยไปจ้างพวกรับจ้างถืออาวุธนะคะชื่อว่ากลุ่มพิงเคอร์ตันค่ะจ้างมา300คนซึ่งตอนแรกฟริกคิดว่าแค่จะเอากลุ่มพิงเคอร์ตันเนี่ยเอามาขู่แต่สำหรับคนงานเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะพอกลุ่มพิงเคอร์ตันตั้ง300คนแบบมาขู่ข้างหน้าโรงงานแล้วอะแรงงานที่เขาแบบทั้งโกรธทั้งโมโหอ่ะคือได้ทำการอ้อนวอนขอให้พวกพิงเคอร์ตันอ่ะกลับไปแล้วนะอ้อนวอนอยู่เป็นวันเลยแต่พิงเคอร์ตันคือไม่กลับซึ่งการถูกปฏิเสธครั้งนั้นเท่ากับการประกาศสงครามค่ะหลังจากนั้นกลุ่มแรงงานก็เลยหาทุกอย่างที่คว้าได้เนี่ยเอามาเป็นอาวุธและสู้เลยค่ะนักประวัติศาสตร์เองก็ไม่ได้แน่ใจนะคะว่าระหว่างคนงานกับกลุ่มพิงเคอร์ตันเนี่ยใครเริ่มก่อนแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือในไม่ช้าทั้งหมดรอบๆโรงงานโฮมสเตทของแอนดรูว์เนี่ยนะคะมันก็เต็มไปด้วยเสียงเครื่องหินเสียงกระสุนและเสียงกรีดร้องค่ะการต่อสู้อย่างทารุณดำเนินไป12ชั่วโมงรวดทั้ง2ฝ่ายมีทั้งผู้เสียชีวิตและถูกทุบตีอย่างทารุณคนงานของโฮมสเตทเสียชีวิตทั้งหมด9คนคนจากพิงเคอร์ตันเสียชีวิต7คนและมีผู้บาดเจ็บนับไม่ถ้วนจากทั้ง2ฝ่ายแต่สุดท้ายแล้วนะไม่ว่าคนงานจะต่อสู้ยังไงคนที่ไม่มีอำนาจก็คือคนที่เสียประโยชน์อยู่วันยังค่ำหลังจากเกิดเหตุการณ์การประท้วงที่โฮมสเตทเกิดขึ้นเนี่ยผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนียส่งกองกำลัง 8,000 นายเข้ามารักษาความสงบค่ะเข้ามารักษาความสงบคืนโรงงานให้กับแอนดรูว์และฟริกคนงานที่ก่อเหตุถูกบังคับให้ออกจากงานเลยบางคนเสียงานบางคนเสียบ้านบางคนเสียชีวิตและด้วยเหตุการณ์นี้นะทำให้ไม่มีสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมเหล็กไปเลยอีก45ปีหลังจากนั้นซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นข่าวนะคะแล้วสาธารณชนก็ค่อนข้างเคืองแล้วก็โกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงงานโฮมสเตทค่ะแอนดรูว์กลับมาจากบ้านพักตากอากาศให้สัมภาษณ์สื่อแอนดรูว์พูดอย่างนี้ถ้าผมอยู่ตรงนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นฟริกหันควับเลยจ้าเพราะประโยคนี้มันแปลว่าอะไรรู้ป่ะมันแปลว่าแอนดรูว์กล่าวโทษทั้งหมดไปที่ฟริกค่ะทั้งที่ก่อนจะไปบ้านพักตากอากาศแอนดรูว์พูดกับฟริกว่าไงทำไปเลยนะทุกอย่างตามความเหมาะสมทำให้สุดท้ายนะคะหุ้นส่วนคู่หูนรกแตกแอนดรูว์กับฟริกเนี่ยแตกคอกันอย่างขมสุดๆแอนดรูว์คาร์เนกีในวัย70ปีตัดสินใจเกษียณนะคะเขาขายกิจการเหล็กของเขาให้กับจอห์นเพียร์พองมอร์แกนเจ้าของ JP Morgan นั่นแหละขายไปในราคา$480 ล้านสหรัฐแล้วก็ทุ่มเทช่วงชีวิตสุดท้ายของเขานะคะในการใช้เงินจำนวนมหาศาลที่เขาหามาได้ทั้งชีวิตเนี่ยทำการกุศลด้านการศึกษาสร้างอาคารหอสมุดกว่า 2,000 แห่งทั่วโลกซึ่งตอนนั้นแอนดรูว์ก็อายุเยอะมากแล้วเนาะเขาคิดว่าก่อนที่จะจากไปเขาอยากจะส่งจดหมายให้กับฟริกอดีตหุ้นส่วนที่ร่วมทุกข์ร่วมยากกันมานานจนกระทั่งแตกคอกันไปอ่ะก็เลยฝากเด็กส่งจดหมายนะคะในจดหมายฉบับนั้นเนี่ยมันมีข้อความที่เขียนประมาณว่าฉันและคุณพวกเรากำลังแก่ตัวลงมันจะไม่มีเหตุผลให้พวกเราลืมความขัดแย้งในอดีตแล้วกลับมาปรองดองกันหน่อยเหรอแน่นอนว่ามันถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยควรจะคืนดีกันแล้วก็พบเจอกันแบบตัวต่อตัวบ้างนะแล้วเด็กส่งจดหมายนะคะก็เอาจดหมายฉบับนั้นเนี่ยไปหาฟริกค่ะซึ่งฟริกเนี่ยพออ่านจดหมายปุ๊บเหตุผลให้คืนดีกันและปองดองกันเพื่อที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเหรอฟริกพับจดหมายแล้วบอกเด็กที่มาส่งสารเลยนะว่าเจอกันกับแอนดรูว์เหรอได้ไปบอกแอนดรูว์เลยนะว่าเจอกันในนรกเพราะนั่นคือที่ที่พวกเรากำลังจะไป